สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อนี้ To the Edge and Back ความท้าทายของหัวข้อนี้นะครับ เขาจะให้เราใช้ for loop เพื่อทำซ้ำนะครับ แล้วก็กลับมาจุดเดิม ในปริศนานี้เราจะได้ฝึกการหารูปแบบการทำซ้ำนะครับ วัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องทำการเปิดสวิตช์ทั้งหมด4ตัวซึ่งอยู่แต่ละด้านกันนะครับเราต้องทำการเคลื่อนที่เพื่อไปเปิดสวิตช์แล้วก็กลับมายังจุดเดิมนะครับนี่คือลูปการทำงานของเรานะครับจะเห็นว่าลักษณะการทำงานก็คือเราต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ2 ครั้งเปิดสวิตช์กลับหลังหันเคลื่อนที่กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับจากนั้นก็ทำลักษณะเหมือนกันทั้ง4ด้านนะครับเราลองมาดูว่าเราจะทำการเขียนโปรแกรมได้ยังไงนะครับต่อไปเราจะทำการเขียนโค้ดให้สั้นที่สุดโดยการใช้ฟังก์ชันนะครับเรามาดูขั้นตอนการเขียนโค้ดก่อนนะครับวิธีการเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2 ช่องนะครับโดยการใช้คำสั่ง move forward จากนั้นทำการเปิดสวิตช์ด้วยคำสั่ง toggle switch เมื่อเราทำการเปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับเราต้องทำการกลับหลังหันนะครับโดยการเลี้ยวขวา2 ครั้งนะครับด้วยคำสั่ง turn right จากนั้นทำการเคลื่อนที่กลับมาที่จุดเดิมนะครับโดยการใช้คำสั่ง move forward เคลื่อนที่กลับมา2 ช่องจากนั้นให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะหันหน้ากลับไปด้านนี้นะครับเพื่อจะทำลูปซ้ำเหมือนเดิมด้วยคำสั่ง turn left ครับเราจะเห็นว่านี่คือลูปการทำงานที่ซ้ำกัน1 ครั้งนะครับจากนั้นเราจะใช้ for loop มาช่วยในการทำงานนะครับเราจะเห็นว่าเราต้องทำการเปิดสวิตช์ทั้งหมด4 ตัวนะครับเราก็จะใช้ลูปทั้งหมด4 ครั้งแล้วก็นำคำสั่งที่เราได้เขียนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเข้าไปไว้ในลูปจากนั้นเรามาทดลองรันคำสั่งดูนะครับจากโค้ดนี้นะครับจะเห็นว่าก็สามารถทำงานได้ถูกต้องนะครับแต่หากเราจะทำการเขียนโปรแกรมให้ดีขึ้นนะครับเราจะพบว่าใน for loop เราเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ทำงานซ้ำกันนะครับเช่น2 บรรทัดแรกนะครับ move forward นะครับบรรทัดนี้ก็ใช้ move forward 2 ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็ใช้คำสั่ง turn right เหมือนกันนะครับดังนั้นเราสามารถที่จะนำคำสั่งตรงนี้นะครับแยกมาเขียนเป็นฟังก์ชันได้นะครับเราลองมาดูว่าเราจะทำฟังก์ชันเพิ่มได้ยังไงนะครับฟังก์ชันแรกนะครับเราจะสร้างฟังก์ชันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2 ช่องโดยเราตั้งชื่อฟังก์ชันว่า move to นะครับภายใต้ฟังก์ชัน move to เราก็จะใช้คำสั่ง move forward 2 ครั้งนะครับจากนั้นเราจะทำการสร้างอีก1 ฟังก์ชันโดยเป็นฟังก์ชันกลับหลังหันนะครับ
เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า turnaround ด้านในนี้เราก็จะสั่งให้เลี้ยวขวา2 ครั้งเมื่อเรานำโค้ดไปสร้างเป็นฟังก์ชันแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำฟังก์ชันนะครับเรียกใช้ฟังก์ชันใน for loop ได้นะครับ move forward 2 ครั้งตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น move to ครับส่วน turn right 2 ครั้งตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น turn around นะครับ move to 2 ครั้งตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน move to ครับเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมอีกลักษณะหนึ่งโดยนำโค้ดที่ซ้ำกันเนี่ยไปเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับโค้ดหลักของเราก็จะสั้นลงนะครับแต่จะสังเกตว่าภายในฟังก์ชันของเราเนี่ยก็มีลักษณะการทำงานคำสั่งที่ซ้ำกันเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถนำ for loop เข้าไปใช้ในฟังก์ชันของเราได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นที่ฟังก์ชัน move to นะครับเราสามารถใช้ for loop นะครับเพื่อทำการสั่งให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าทั้งหมด2 รอบด้วยกันนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับเช่นกันครับในฟังก์ชันกลับหลังหันเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ loop for เข้าไปช่วยได้เหมือนกันนะครับโดยการใช้ loop for เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ตัวแปร i ตรงนี้ก็ได้นะครับตัวแปรเนี่ยใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับเช่นเราจะใช้เป็น a b c นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับด้านในนี้เราก็สั่งให้ turn right นะครับหลังจากที่เรานำโค้ดที่ซ้ำกันไปสร้างเป็นฟังก์ชันเราก็จะเห็นว่าในส่วนเมนหลักของโค้ดเราเนี่ยสั้นลงนะครับแล้วก็อ่านง่ายขึ้นนะครับคราวนี้เราจะมาลองรันโค้ดดูนะครับว่าได้ผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่านะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ to the edge and back นะครับการเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ